สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนที่ 2การกำหนดปัญหาและตัวแปรในการวิจัยเมื่อผู้เรียนหน่วยนี้เสร็จแล้วท่านจะสามารถกำหนดปัญหาในการวิจัยร่วมสมัยได้บอกตัวแปรในการวิจัยทางการศึกษาในแบบต่างๆได้ในการเรียนเรื่องแรกท่านจะสามารถกำหนดปัญหาคำถามและวัตถุประสงค์การวิจัยที่สอดคล้องกันได้เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะลักษณะของปัญหาการวิจัยเป็นอย่างไรเราจะมาเรียนรู้กันนะคะในการวิจัยนั้นการกำหนดปัญหาการวิจัยมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างการกำหนดคำถามวัตถุประสงค์และสมมติฐานการวิจัยปัญหาการวิจัยเกิดขึ้นได้ด้วยอาศัยวิธีการทบทวนทฤษฎีแนวคิดและผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องจากนั้นผู้วิจัยจึงสร้างกรอบแนวคิดตามปัญหาที่นักวิจัยต้องการค้นหาคำตอบขอยกตัวอย่างประกอบเช่นนี้นะคะเช่นเมื่อนักวิจัยเผชิญกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแล้วเกิดความอยากรู้อยากเห็นว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นขึ้นนี่คือปัญหาหรือ problem ที่เราต้องการหาคำตอบในขั้นเริ่มต้นนักวิจัยมักจะประสบกับอุปสรรคในการทำความเข้าใจกับปรากฏการณ์ดังกล่าวบางครั้งอาจเข้าใจลางเลือนหรือคลาดเคลื่อนดังนั้นขั้นตอนสำคัญก็คือนักวิจัยจะพยายามสร้างความคิดให้เกิดขึ้นว่าปัญหานั้นคืออะไรเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างนักวิจัยจะต้องใช้ความเพียรความพยายามคิดทบทวนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยอาศัยความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ช่วยรวมทั้งอาศัยการค้นคว้าจากเอกสารและรายงานวิจัยที่เกี่ยวข้องด้วยจากนั้นจึงทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วปัญหาจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นในที่สุดนักวิจัยจะสามารถกำหนดปัญหาการวิจัยหรือ Research Problem ที่ชัดเจนได้ค่ะหากผู้วิจัยจะทำวิจัยสักหนึ่งเรื่องท่านคงสงสัยว่าเราควรจะเริ่มต้นคิดปัญหาการวิจัยอย่างไรจึงขอแนะนำแหล่งค้นคว้าปัญหาในการวิจัยดังนี้ค่ะท่านอาจจะศึกษาจากการอ่านตำราบทความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจหรืออ่านจากงานวิจัยที่ผู้อื่นทำไว้แล้วหรืออ่านบทคัดย่อวิทยานิพนธ์แล้วจึงศึกษาฉบับเต็มหากเรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจหรือจากประสบการณ์ของผู้วิจัยเองรวมทั้งข้อเสนอหรือข้อคิดของผู้รู้ผู้ชำนาญในเรื่องนั้นการเลือกปัญหาในการวิจัยนับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากดังนั้นเพื่อช่วยให้ผู้วิจัยพิจารณาหาปัญหาการวิจัยที่เหมาะสมได้จึงขออธิบายลักษณะของปัญหาการวิจัยเพิ่มเติมดังนี้ค่ะปัญหาวิจัยคือประเด็นที่นักวิจัยสงสัยและต้องการดำเนินการเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องตรงกับความเป็นจริงทำให้มีลักษณะข้อสงสัยของผู้วิจัยต่อสถานการณ์ทั้งที่เป็นความแตกต่างและความไม่แตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่คาดหวังและที่สำคัญปัญหานั้นไม่สามารถหาคำตอบได้ด้วยสามัญสำนึกดังนั้นปัญหาการวิจัยจึงมีความแตกต่างจากปัญหาทั่วไปดังนี้ค่ะปัญหาทั่วไปหมายถึงสภาพที่เป็นความขัดแย้งระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่คาดหวังและสามารถหาคำตอบได้ไม่ยากนักส่วนปัญหาการวิจัยอาจเป็นเรื่องที่ใช่หรืออาจจะไม่ใช่ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่คาดหวังก็ได้และมีความซับซ้อนที่จะต้องค้นหาคำตอบโดยอาศัยกระบวนการวิจัยถ้าปัญหาใดสามารถแก้ไขได้ด้วยสามัญสำนึกก็ไม่จำเป็นต้องทำการวิจัยดังนั้นการกำหนดปัญหาการวิจัยจึงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้ง่ายๆเพียงผิวเผินในการที่จะกำหนดปัญหาการวิจัยที่ชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์ได้นักวิจัยจึงต้องมีการทบทวนเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องด้วยความคิดที่ซับซ้อนบางคนอาจใช้ระยะเวลายาวนานในการสร้างแนวคิดและวิเคราะห์ปัญหาก่อนที่จะสามารถตัดสินใจได้ว่าปัญหาการวิจัยที่เขาต้องการจะหาคำตอบที่แท้จริงคืออะไรดังนั้นเพื่อให้เห็นภาพความแตกต่างระหว่างปัญหาการวิจัยและปัญหาทั่วไป
ขอให้ลองทำกิจกรรมต่อไปนี้นะคะปัญหาข้อที่ 1 ผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ดีมีพฤติกรรมการเรียนอย่างไรปัญหาข้อที่ 2 ครูที่ดีวัดจากตัวบ่งชี้ใดได้บ้างปัญหาข้อที่ 3 เพราะเหตุใดการจราจรในกรุงเทพมหานครจึงติดขัดเรามาลองพิจารณากันนะคะปัญหาแรกผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ดีมีพฤติกรรมการเรียนอย่างไรเป็นข้อสงสัยของผู้วิจัยต่อสถานการณ์ที่เป็นความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่คาดหวังคือผู้เรียนทุกคนควรมีผลสัมฤทธิ์ที่เป็นไปตามเกณฑ์จึงต้องการค้นหาสาเหตุซึ่งมีความซับซ้อนหลายปัจจัยปัญหานี้จึงไม่สามารถคิดหาคำตอบได้โดยใช้สามัญสำนึกจึงควรเป็นปัญหาการวิจัยปัญหาที่ 2 ครูที่ดีวัดจากตัวบ่งชี้ใดได้บ้างเป็นข้อสงสัยของผู้วิจัยต่อสถานการณ์การบ่งบอกลักษณะครูที่ดีแต่ไม่สามารถคิดหาคำตอบได้โดยใช้สามัญสำนึกจึงเป็นปัญหาการวิจัยปัญหาข้อที่ 3 เพราะเหตุใดที่ทำให้การจราจรในกรุงเทพมหานครติดขัดเป็นปัญหาที่มีต่อสถานการณ์ที่มีความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่คาดหวังและสามารถหาคำตอบได้ด้วยสามัญสำนึกจึงไม่น่าเป็นปัญหาการวิจัยดังนั้นจะเห็นว่าการกำหนดปัญหาการวิจัยมีความสำคัญอย่างมากนอกจากจะช่วยให้เรื่องที่ทำวิจัยแคบลงมีเป้าหมายแน่นอนชัดเจนแล้วยังช่วยแนะแนวทางในการกำหนดวัตถุประสงค์สมมติฐานการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลและการสรุปผลวิจัยอีกด้วยสรุปได้ว่าปัญหาการวิจัยเป็นเครื่องบ่งชี้แนวทางการวิจัยซึ่งจะนำไปสู่การแก้ปัญหาหรือสร้างองค์ความรู้ใหม่หากกำหนดปัญหาการวิจัยถูกต้องชัดเจนการวิจัยย่อมจะประสบความสำเร็จในการค้นหาคำตอบแต่หากกำหนดปัญหาการวิจัยไม่ชัดเจนหรือผิดพลาดการวิจัยย่อมอาจจะล้มเหลวตามไปด้วย